คิดว่าล้อเล่นกันนะเนี่ยหนูไม่อยากเชื่อนะมันถ้ามันเย็ดหมาได้นี่โอ้โหอีกครบ แม่งจังไรสิ้นดีเลยนะ ว่ามันต้องจิตเขาเรียกว่าจิตวิตฐานเนี่ยนะวิปริตเนี่ยนะ อีโคกก็เอาหวยเป๋เอาจากหมาไงต่อจากหมา เนี่ยพี่คนนี้ก็มาพูดอีกพี่คนนี้ก็บอกว่าอะไรนะจิตไม่จิตบักเป๋ไม่ปกติจะเย็ดหมาเเป๋เอากับแดงน้อยจริงปะมันจะว่าไอ้แดงน้อย ไม่รู้อันนี้ไอ้แดงน้อยไม่รู้ แต่เขาก็คุยกันนะบอกกุ้งบอกมันเอาหมาเนี่ยเขายืนยันมา3 คนแล้วนะว่าเอากับหมาโอ้โหอะไรมึงคิดได้ยังไงวะมึงเห็นหอยหมามึงเงี้ยนขนาดนั้นเลยวะตายแล้วเฮ้ยน่ากลัวนะเนี่ยอย่างนี้ยิ่งน่ากลัวนะเนี่ยบอกว่าอย่างอะไรนะคุณน้ำกรดบอกว่าอย่างเมืองนอกเด็กทำเร็วต้องเข้าไปเจอคนในคุกเพื่อเจอของจริงครอบครัวมันต้องเจอของจริงface to face เป๋คนจังไรคุณบุญเรียมบอกถึงแม่งเย็ดหมาได้นี่ก็สุดยอดเลยนะมิน่ามันจะเย็ดอีโคกลงไงหมาก็ยังเย็ดมาแล้วมิน่าอีโคกแม่งเลยเน่าไงอีโคกมึงมีผัวต่อจากหมานะมึงมีผัวเอาหมาพี่สมพรบอกว่าปักเป๋ฉี่หมาจริงมีคนคอมเมนต์อยู่แถมขโมยเงินวัดด้วยแม่ย่าบอกว่าเรื่องจริงตอนมันอยู่สารคามตอนมันอยู่มอต้นจนหมาข้างบ้านตายข้างบ้านปรับเงินโอ้ my god หมาตายเหรอโอ้ยแม่งยิ่งกว่าจังไรอีกตายหาแล้วอะไรนะอีแม่บอกว่ามีอีแม่บอกว่าไหนไม่งั้นเป๋จะถ่ายนมถ่ายแตดคกออกสื่อไว้